สวัสดีครับในคลิปนี้ก็มาต่อกันนะครับก็เท้าความกันหน่อยนะหลังจากที่ผมได้ซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งตรงนี้ไปเรียบร้อยหรือว่าเจ้าคอนโทรลบอร์ดนะครับก็มีเจ้าของส่งมาให้นะครับเจ้าของจากทางบ้านนะส่งมาก็คือบอกว่าไอ้เจ้าแผงเนี้ยมีปัญหานะครับชุดนี้มีปัญหาเวลาที่เอาไปเชื่อมแล้วจะเกิด OC ขึ้นมานะครับเปลี่ยนแผงใหม่ก็ใช้งานได้นะครับหลังจากนั้นผมก็ถอดเจ้าตัวแผงตั้งนี้ออกมานะครับพอถอดเสร็จเนี่ยเราก็มาตรวจสอบด้วยบอร์ดตรงนี้เราก็ได้รู้ว่าออฟแอมเสียนะครับออฟแอมเสียนะคราวนี้เราก็มาทดสอบเท่าความกันหน่อยนะครับผมก็จะทดสอบนะครับพอเราเปิดไฟขึ้นมาจะรวมหน่อยนะครับพอเราเปิดไฟขึ้นมาเจ้าตัวบอร์ดนี่สามารถที่จะปล่อยไฟ24โวลต์เข้าที่บอร์ดได้นะครับอันนี้ผมก็ออฟไฟ24โวลต์ก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะตรวจไฟด้วย12โวลต์เปิดปั๊บจะมี12โวลต์วิ่งเข้าตรงนี้นะครับตอนนี้สัญญาณพันปกตินะครับสัญญาณพันปกติแต่ว่าเอาพุทที่ออกมาตรงนี้ก็จะต่ำพอต่ำเสร็จวงจรเขาบอร์ดเขาก็ตรวจสอบได้นะครับก็กระพริบช้าๆไปเวลาเราตรวจสอบออฟแอมครับคราวนี้ถ้าเราจะตรวจสอบออฟแอมเราก็กดเทสที่ออฟแอมครับถ้าออฟแอมทำงานได้ไอ้ไฟ4ตัวนี้4ดวงนี้ก็จะดับนะครับติดดับนะติดดับแล้วก็จะมีไฟที่บอร์ดตรงนี้ทำงานนะครับอันนี้ปกติออฟแอมทำงานได้แล้วนะครับพอเราตรวจสอบอย่างนี้ได้สัญญาณพันมาเราก็ออนไฟ24นะครับคราวนี้ออนปึ๊ดไฟ24เข้าไปนะครับพอออนไฟ24เข้าไปนะครับคราวนี้ก็แทนที่แรงดันจะได้ปกติจะอยู่ที่20โวลต์ประมาณ20โวลต์นะก็ไม่ได้แรงดันเกินครับไฟ LED ก็จะกระพริบเร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นสัญญาณบอกว่ามีความผิดปกติถ้าปกติเขาก็จะหยุดเงียบๆแบบนี้นะครับหยุดนิ่งๆแบบนี้นะคราวนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องทำการตรวจซ่อมในส่วนของชุดไดร์นะครับชุดไดร์นะซึ่งชุดไดร์ในเอกสารประกอบตรงนี้เป็นเอกสารประกอบนะครับก็จะมี20โวลต์มี5โวลต์20โวลต์แล้ว5โวลต์ซึ่งตอนนี้ไอ้20โวลต์นี่ออกประมาณ22โวลต์นะครับ22โวลต์เพราะฉะนั้นเราต้องทำการตรวจซ่อมชุดวงจรไดร์นี้ต่อนะครับก็จึงเป็นที่มาว่าจะได้ทำคลิปต่อนะคราวนี้ถ้าเราไม่ซ่อมจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะผมก็ออนไฟ24ไปนะครับจากนั้นเมื่อเราซ่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำการทดสอบแผงไดร์แล้วก็ด้วยวงจรไดร์ตรงนี้นะครับไดร์ IIF นะตรงนี้ผมจำลองมาจากบอร์ดจริงนะครับบอร์ดจริงเราจะเห็น IF อยู่4ตัวตรงนี้นะครับ4ตัวตรงนี้นะนี่คือตัวจริงของเขานะครับตัวจริงของเขาเลยนะอันนี้เราก็จำลองมาเป็นวงจรลักษณะแบบเดียวกันนะครับแต่ผมก็มาต่อ LED ออกมากดเข้าไปก่อนนะ24โวลต์นะครับโอเคตอนนี้ปัญหาก็คือเขาเกินนะพอเกินเสร็จเราส่งเรากดออนครับเราจะเทสตัวนี้นะเทสตัวนี้ก็คือปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้จะจ่ายไฟ24เข้ามาที่ชุดนี้ครับชุดนี้ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่ทดสอบหรือไม่ก็ไม่เปิดไฟค้างไว้เพราะว่าตัวนี้จะไหม้นะครับถ้าไม่มีสัญญาณเข้ามาก็จะไหม้หลอดไฟก็จะติดทันทีอะไรประมาณนี้แล้วแต่โอกาสบางทีก็ช็อตเลยนะครับผมเปิดไฟ24ออนเข้าไปนะปึ๊ดเข้าไปพอออน24เข้าไปเทสชุดนี้สัญญาณวิ่งมาจากตรงนี้เรียบร้อยนะครับ LED ติดคราวนี้เราถ้าเป็นเครื่องปกติเราก็จะเช็คที่แรงดันตรงนี้นะครับจะได้อยู่ที่14โวลต์ซึ่งออกมากกว่าไหมนะครับออกเยอะกว่านิดๆหน่อยๆประมาณนี้จะได้อยู่แรงดัน12ถึง14โวลต์ถ้าใครไม่ตรวจสอบตรงนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเอาไปใส่ได้เลยเอาไปใส่เสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคราวนี้พอเอาไปใส่เสร็จเนี่ยเวลาเชื่อมเวลาเกิดเวลาเราไปเชื่อมก็จะ IF ก็จะร้อนแล้วก็อาจจะช็อตหรือไม่ก็เป็นOC ติดอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นข้อกำหนดของเรานี่เวลาเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยเราต้องมาตรวจสอบแรงดันตรงนี้ว่าได้20โวลต์5โวลต์20โวลต์5โวลต์ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตรวจสอบวงจรนี้กันต่อนะครับต่อมาครับก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติกันนะครับวงจรที่เราจะตรวจซ่อมนะครับคราวนี้ในบอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะมีนิดหน่อยนะครับมีไม่เยอะนะสิ่งที่เราจะต้องตรวจซ่อมก็คือ1นะครับเราต้องมาตรวจซีเนอร์ตัวนี้ว่าซีเนอร์ตัวนี้เขารั่วไหมนะครับเขาเก็บแรงดันได้อยู่ไหมจากนั้นถ้าเราทำการเปลี่ยนซีเนอร์ไปเรียบร้อยแล้วแรงดันยังเกินอยู่อาจจะยังเกินไม่มากไม่น้อยนะครับไม่มากเท่าไหร่นะหรืออาจจะเกินอยู่แล้วก็ดูซีตัวนี้ครับเท่าที่ซ่อมมาจะมีซีเนอร์กับซีตัวนี้2ตัวที่มีปัญหานะครับมีซีเนอร์ตัวนี้นะเนี่ยครับซีเนอร์ตัวนี้2ตัวนะครับแล้วก็คาปาเซอร์2ตัวนี้นะครับถ้าใครไม่แน่ใจก็อาจจะเปลี่ยนทิ้งไปทั้งคู่เลยก็ได้นะครับคราวนี้เราก็มาตรวจสอบดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงนะแต่บอร์ดจริงๆเรานี่
ก็จะวัดตรงนี้ยากหน่อยเจ้าตัวชุดใดตรงนี้นะครับเจ้าตัวชุดใดตรงนี้ผมก็ทำเป็นซ็อกเก็ตเข้ามานะครับซ็อกเก็ตเป็นแผงเสียบนะเพราะว่า1เขาถ้าเกิดช็อตนี่ก็จะถอดยากนะครับถอดยากนะตัวนี้ช็อตได้เสียได้เพราะว่าถ้าแผงตั้งเสียแล้วถ้าเราทำไม่ถูกวิธีการนะครับเรามาเทสออนตรงนี้เสมอเทสออนไว้ก่อนโดยที่แผงตั้งยังไม่ตรวจซ่อมอะไรต่างตัวนี้ก็จะร้อนแล้วก็ไหม้ได้ครับแล้วก็ช็อตเหมือนแผงทั่วไปได้เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าใครได้บอร์ดตรงนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะใส่ซ็อกเก็ตตรงนี้ก็จะดีกว่านะครับประมาณนี้นะเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับที่เราจะต้องตรวจสอบนะผมก็จะทำการวัดคอมเข้าไปที่ซีเนอร์ตัวนี้นะครับชุดนี้นะทั้งซีเนอร์แล้วก็คาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับเราก็วัดคอมเข้าไปปกติเขาจะต้องอยู่ที่ประมาณ15โวลต์ครับประมาณนี้นะตรงนี้น่าจะไม่ได้15โวลต์แล้วแหละเขาจะต้องเกินนะครับเราก็เปลี่ยนออกนะบางทีเปลี่ยนเสร็จแล้วนี่ไม่ได้ก็อยู่4ตัวนี้แหละครับ2ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากชัวร์ก็เปลี่ยน2ตัวนี้ไปเลยนะครับเขาจะมี2ที่นะก็คือชุดนี้1อันชุดนี้1อันนะครับก็เดี๋ยวทดสอบด้วยตัวบอร์ดดีๆก่อนเพราะว่าตัวนี้ขาเขาสั้นไปหน่อยนะครับก็จะวัดให้เราดูยากเปิดนะเปิดปกติปึ๊ดเข้าไปนะครับพอเปิดปกติแล้วเนี่ยแรงดันที่อยู่ตรงนี้ก็จะเงียบนะครับก็จะนิ่งนะเนี่ยก็จะสว่างแล้วก็ติดนิ่งๆไปก็20โวลต์20โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าบอร์ดเขาปกตินะบอร์ดเขาปกติเราก็วัดคอมลงไปเลยครับเขาก็จะมีขั้ววัดคอมลงไปก็คือจุดนี้แหละนะครับลองวัดเข้าไปดูที่มิเตอร์นะครับอยู่ที่15โวลต์นะครับผมจับผิดขั้วนะให้ดูที่ตัวเลขเอานะครับจับขั้วใหม่นะ15โวลต์หน่อยๆอยู่ประมาณนี้ครับแรงดันเข้าตัวคอมอยู่อันนี้ก็15โวลต์อันนี้คือตัวที่ปกติของเขานะครับปิดนะคราวนี้ดูเจ้าตัวปัญหาของเรานะครับปัญหาจริงๆนะครับเพราะว่าขาเขาสั้นด้วยไม่แน่ใจจะวัดได้ไหมลองดูครับเปิดนะเปิดเสร็จเปิดไฟ24ด้วยนะครับเปิดแล้วนะกระพริบนะตัวนี้ตัวนี้ผิดปกตินะผมก็จะวัดให้ดูนะครับวัดเข้าไปปืดเข้าไปดูที่มิเตอร์นะครับได้ประมาณ17โวลต์เนี่ยครับตัวจริงตัวนี้ตัวเสียนะ17โวลต์ก็เราก็คาดว่าซีเนอร์อาจจะมีปัญหาหรือไม่ก็คาปาซิเตอร์2ตัวนี้นะครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะก็อยู่2ตัวนี้แหละครับที่จะทำให้ไฟเกินนะก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนซีเนอร์ก่อน2ตัวนะครับแล้วถ้ายังไม่ได้ก็จะอยู่ที่คาปาตัวนี้ด้วยก็อาจจะแห้งอาจจะมีปัญหานะครับทำให้เก็บไฟไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนซีเนอร์ดูก่อนทั้ง2ตัวนะครับซีเนอร์15โวลต์นะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็ปรากฏว่ามา20โวลต์นะครับแต่ V2 นี่มาประมาณ19.5 นะครับก็อาจจะขึ้นลงหน่อยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเราเช็คตรงนี้ได้ประมาณ 19.49 นะครับอันนี้20โวลต์แล้วนะครับอันนี้แรงดันต่ำไปนึงนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนคาปาซิเตอร์อีก2ตัวนี้ดูนะครับเราก็เปลี่ยนไปเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าโอเคตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมาถูกทางแล้วนะครับประมาณนี้นะเหลืออีกคาปาซิเตอร์2ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดไปนะครับแล้วก็ทดลองแล้วนะก็จะมีข้างหนึ่งที่เหลือ20โวลต์อีกข้างหนึ่งก็ได้19โวลต์หน่อยๆนะครับจากนั้นก็ทดลองแล้วครับคราวนี้เปลี่ยนคาปาซิเตอร์เข้าไป2ตัวก็ไม่หายครับเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ด้านนี้ก็ไม่หายนะครับสุดท้ายก็เลยลองเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวข้างที่มีปัญหานะก็ปรากฏว่าซีเนอร์ไดโอดมีปัญหาเองนะครับแรงดันไม่ถึงเองนะครับก็เป็นข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆพลาดกันไปนะครับก็โอเคนะครับลองทดสอบดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงนะออนขึ้นมานะครับเปิดเรียบร้อยนะผมก็จะเปิดแรงดัน24โวลต์เข้ามาโดยตรงเลยนะครับเปิดเข้ามาแล้วนะก็จะรวมๆหน่อยนะครับลำบากหน่อยนึงนะขาเขาสั้นไปหน่อยนะครับได้ 20.1 แล้วก็5โวลต์นะครับก็ปกตินะสรุปแล้วอาการนี้นะครับถ้าเกินนะครับถ้าไฟเกิน20โวลต์ขึ้นไปเนี่ยให้มาดูที่ซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอดแล้วก็คาปาซิเตอร์นะครับซีเนอร์ไดโอด2ตัวนี้แล้วก็คาปาซิเตอร์นะครับก็ลองเปลี่ยนอย่างผมถ้าเปลี่ยนยังไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนอีกซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับเท่าที่ทำมาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับจากนั้นผมก็จะทดลองในส่วนของตัว
ไดนี้นะครับชุดไดนะชุดไดก็คือเหมือนกับชุดนี้นะครับว่าจะทำงานได้ไหมนะประมาณนี้นะก็ติดตั้งลงไปเลยนะครับผมก็ทำเป็นซ็อกเก็ตไว้นะครับทำเป็นซ็อกเก็ตไว้เพราะว่าก็จะทดสอบด้วยเผื่อเครื่องจริงของเรานะครับเราไปถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็อาจจะเสียบติดตั้งดูแล้วก็ทดสอบดูก็ได้นะครับเปิดเลยนะครับสวิตช์ตรงนี้ต้องปิดไว้นะครับสวิตช์24โวลต์นี้ปิดไว้ก่อนนะแล้วก็เปิดนะครับแล้วก็เปิด24โวลต์เข้าไปที่แผงตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะเราต้องตรวจสอบให้ครบเรียบร้อยอย่างกรณีนี้เลยนะครับสัญญาณมาเรียบร้อยแล้วครบทุกอย่างนะครับปกติแล้วไฟเขาจะไม่กระพริบนะครับจากนั้นครับเราก็ออนตัวนี้นะครับเปิดออนตัวนี้นะสวิตช์ตัวนี้จะเปิดไฟ24โวลต์มาชุดนี้นะครับตอนแรกเราวัดได้ประมาณ14โวลต์ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็14โวลต์เท่าเดิมนะ14โวลต์เท่าเดิมเพราะว่าแรงดันที่ผมปล่อยเข้ามาอยู่ประมาณสัก24กว่าโวลต์นะครับถ้าเราปรับแรงดันลงนะเราปรับแรงดันลงตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ13โวลต์นะครับผมปล่อยแรงดันเข้ามาประมาณ24ถึง25โวลต์นะครับประมาณนี้นะประมาณ12ถึง14โวลต์ก็จะไม่มีปัญหาแต่ว่าจะมีปัญหาทันทีถ้าเอาไปใช้งานจริงถ้าเกิน20โวลต์ขึ้นไปนะครับ21 22โวลต์ก็จะทำให้ IF ร้อนแล้วก็อาจจะเกิดมีปัญหาในการเชื่อมนะครับเท่าที่สอบถามจากเพื่อนๆมานะครับถ้าแรงดันไม่ได้อยู่ในช่วงนี้นะครับก็จะมีปัญหาในการทำงานจริงๆนะครับตรงนี้ก็แตะที่หลัง IF นะครับ13นะ13โวลต์ถึง14โวลต์หรือจะแตะตรงนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับก็โอเคครับถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับจากนั้นผมก็จะนำเจ้าตัวแผงตั้งหรือว่าเจ้าคอนโทรลบอร์ดตัวนี้นะครับนำไปติดตั้งที่เดิมของเขานะครับประมาณนี้นะติดตั้งเข้าไปนะครับแล้วก็ส่งกลับนะครับก็ต้องไปทดลองดูนะเพราะว่าผมก็ไม่มีเครื่องจริงนะครับส่วนแฟนคลับนะครับหรือว่าผู้ที่ติดตามผลงานตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้ก็ต้องขอเรียนว่าตอนนี้กำลังพัฒนาแล้วก็ทดสอบการใช้งานอยู่นะครับซึ่งตัวปรับปรุงล่าสุดนี้ผมก็ส่งไปผลิตแล้วนะครับก็รอการกลับมาของตัวเบาะก็จะประกอบอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ผมก็จัดทำคู่มือนะครับคู่มือต่างๆนะตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือหรือว่าจะเรียกเป็นคู่มือก็ได้จะเรียกเป็นหนังสือการซ่อมเฉพาะบอร์ดตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามีความตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นพ็อกเก็ตเล่มเล็กๆนะครับแม้ว่าจะไม่มีตัวคู่ตัวบอร์ดตรงนี้ก็จะสามารถเปิดหนังสือตัวนี้หรือว่าเป็นคู่มือตัวนี้ซ่อมบอร์ดนี่ได้อย่างละเอียดนะครับก็จะประมาณนี้ตรงนี้เป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์การซ่อมเท่านั้นเองให้สะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยจะต้องรู้ในส่วนของตัววงจรนี้นะครับอย่างเข้าใจนะครับเมื่อเข้าใจแล้วจริงๆเนี่ยบอร์ดนี้ก็แทบจะไม่จำเป็นจะใช้นะครับแต่ถ้ามีก็จะช่วยในการสะดวกลักษณะอย่างนี้นะครับเสียบเข้ามาแล้วเราก็เปิดนะครับเปิดเสร็จแล้วเราก็จะได้รู้ว่าตัวเนี้ยเขาทำงานได้ไหมไม่ต้องไปใช้มิเตอร์วัดอะไรให้วุ่นวายนะครับดูจากลักษณะไฟไม่กระพริบก็โอเคทำงานได้นะครับกดเช็คในส่วนของ op amp ก็ได้นะครับกดเทส OC นะครับได้ไหมกดเทส OC ก็ติดตรงนี้ติด OC นะครับอันนี้ก็ดับไปก็ทำงานได้ปกตินะครับก็จะเป็นบอร์ดที่ช่วยในการช่วยซ่อมนะครับหรือว่าคนที่สนใจที่จะเอาไปศึกษานะครับศึกษาถึงหลักการทำงานของเจ้าตัวบอร์ดตรงนี้นะครับลองวัดโน่นนี่นั่นก็สะดวกนะครับไม่ต้องเปิดเครื่องเชื่อมให้อันตรายจิ้มผิดจิ้มถูก power MOSFET ก็จะระเบิดได้นะครับก็ค่อนข้างจะพยายามจะเรียบเรียงนะครับเรียบเรียงแล้วก็ใส่วงจรเข้าไปนะครับประมาณนี้นะเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ความสามารถของบอร์ดนี้ก็จะมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับในการตรวจซ่อมเจ้าตัวIIF ตรงนี้นะครับแล้วก็แผงไดร์ต่างๆนะครับชุดนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องอดใจรอสักหน่อยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามนะครับถามไถ่กันมานะครับสวัสดีครับ